ไปเที่ยวทะเลทั้งทีไม่มีวันไหนที่พิมพ์ตื่นแต่เช้าเพื่อมาถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นได้ทันสักวันทุกคนคือพิมพ์อยากได้ช็อตไทม์วาร์ปดิพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นแบบพระอาทิตย์ส่องมาที่ทะเลสวยๆเหมือนหลายๆคนก็ถ่ายกันนะและมันมีวันหนึ่งที่พิมพ์ตื่นเช้าพอตื่นเช้าวันนั้นเมฆฝนมาหนาเตอะเลยทุกคนหลายวันไม่มาวันที่เราตื่นเช้าดันมาพอมาแสงมาแล้วเรารอยังมีความหวังรอยังมีความหวังเห็นไหมความหวังเรามาทุกคนความหวังเรามาแล้วถ้าเมฆก้อนนี้ไปเราจะได้พระอาทิตย์สวยๆพระอาทิตย์สวยๆเดี๋ยวเรารออีกนิดนึงรอรอจนจ้าเลย